ค่านิยมกรมชลประทานวัดต้นปอ W คือ Work Smart เก่งงานเก่งคิด A คือ Accountability รับผิดชอบงาน T คือ Teamwork and Networking ร่วมมือร่วมประสาน E คือ Expertise เชี่ยวชาญงานที่ทำ R คือ Responsiveness นำประโยชน์สู่ประชาชนสำนักงานชลประทานที่ 8 กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมชลประทานเก่งงานเก่งคิดรับผิดชอบงานร่วมมือร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน